ดาเมจหลักทุกตัวช่วงเลทเกมไปจะต้องเล่นให้ตรงสายถ้าไม่เล่นให้ตรงสายบอกเลยว่าตัวดาเมจทุกตัวเนี่ยมันจะไม่เก่งหมดเลยนะครับในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกันแบบชัดเจนเลยดีกว่าว่าทำไมตัวดาเมจหลักของเรานั้นถึงต้องเล่นให้มังกรเนี่ยมันตรงสายกับตัวดาเมจหลักในคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็มาเจอนะครับในส่วนของทางกลุ่มเกมว่าเฮ้ยพี่มีคนบอกนะว่าถ้าเราเล่นมังกรไม่ตรงสายอย่างตัวจริงตัวดาเมจอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่เก่งเลยคือจริงๆอ่ะผมจะบอกไว้ก่อนว่าจริงๆผมไม่ได้พูดว่าจริงมันเอาไปเล่นกับมังกรตัวอื่นที่ไม่ตรงสายอ่ะมันไม่เก่งแต่ว่ามันจะดรอปลงมาค่อนข้างเยอะเลยแบบเห็นผลเลยนะว่าถ้าเอาจริงไปเล่นกับมังกรไม่ตรงสายเนี่ยมันจะเล่นแบบเหมือนตัวละครที่มันไม่ค่อยแบบว่าเก่งอ่ะเมื่อเปรียบเทียบกับเขาที่เล่นตรงสายอ่ะมันห่างกันเป็นขั้วๆเลยทำไมน่ะหรอมันมีเหตุผลหลายๆคนอาจจะไม่รู้เนี่ยไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้ารู้ไปเนี่ยก็มารู้ในวันนี้พร้อมๆกันเลยผมเองเนี่ยก็ชอบอธิบายด้วยให้มันเข้าเหตุผลเนี่ยแบบลึกๆและเห็นได้ชัดนะสำหรับตัวจริงนะครับหนึ่งเลยเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเล่นแล้วคุณผู้ชมไปเล่นมังกรไม่ตรงสายแบบนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าตัวจริงอะในตัวมันอะอวยว่ามันจะต้องรีบเก็บลัดเวิร์ดซึ่งถ้าเราเอาไปเล่นมังกรตัวอื่นมันจะหาลัดเวิร์ดแบบเป็นทีมได้จากที่ไหนล่ะก็แน่นอนนะครับว่ามันเก็บลัดเวิร์ดช้าไปละถ้าไปเล่นกับมังกรตัวอื่นใช่ไหมแล้วมันไม่ได้เสียแค่จุดเดียวผมอยากให้ผู้ชมดูยิ่งเลดเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญกับเฉพาะอย่างยิ่งตัวดาเมจอะไรเลยนั่นก็คือถ้าเราเล่นนะครับในส่วนของตัวจริงแล้วเราเล่นมังกรที่ตรงสายเนี่ยในขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับก็คือมังกรแบบตรงสายกับตัวมันเองสมมุติว่ามี2ธาตุใช่ไหมก็คือแบบว่าตัวจริงมีธาตุเขียวนะครับแล้วก็มีธาตุกระดูกใช่ปะแล้วทีเนี้ยถ้าเราไปเล่นความสำคัญถ้าเราเอาตรงมังกรเนี่ยความเก่งของตัวจริงอ่ะมันห่างเห็นผลเลยตรงที่ว่าตัวมังกรเนี่ยครับจะมี1บัฟนะครับที่ตรงสายให้เราเลยก็คือในส่วนของการเมื่อมันคำรามแล้วมันจะได้รับโจมตีและก็ป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ5%ไอ้ตรงนี้เหมือนมันจะเยอะไหมอุ้ยถ้าใส่มาแบบ5%ก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต่มันไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นเพราะว่าในเรทสำคัญยิ่งกว่าอย่างตัวดาเมจเราจะรีดดาเมจให้ได้เยอะๆเราเนี่ยครับก็จะต้องไปดูที่ตัวของเวทมนต์มังกรในคำรามของมังกรเราเนี่ยว่ามันมีอยู่ที่เท่าไหร่ลองนับดูว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยการคำรามของมังกรเราอ่ะ5%นะครับเริ่มต้นเลยไม่ได้อัพไม่ได้อะไรเนี่ยมันคำรามปุ๊บมันให้เลยโจมตี5%ป้องกัน5%แต่ถ้าเราทำการอัพในส่วนของเวลมังกรคำรามได้แล้วให้ลองไปดูว่านับเลยนะครับว่า100%เนี่ยของเอฟเฟกต์โบนัสนะครับ100%จะเท่ากับ5% 5%หลักตั้งต้นของมัน100%เพิ่มมาอีกเป็น10%นะครับ5%เนาะซึ่ง5%มัน100%ก็เท่ากับเท่าตัวหนึ่งของโบนัสหลักมันอ่ะ5%พูดแบบนี้เข้าใจนะแล้วลองนับดูว่าในโบนัสเนี่ยถ้ามันมี1,100ลองนับไปดูนะของผมก็เกือบ1,000แล้วนะให้ลองนับดูว่า100%มัน5%นั่นหมายความว่าเราเอา5%เนี่ยไปคูณนะครับ10ได้เลยมันจะได้เท่าไหร่50%นะครับลงไปปุ๊บเนี่ยโบนัสในการคำรามอ่ะมันให้กับตัวจริงละแบบว่าโจมตี50%ป้องกันคู่50%นั่นหมายความว่าถ้ามังกรตรงตัวเนี่ยดาเมจจริงพุ่งแบบกระฉูดเลยแล้วถ้าไปเล่นมังกรไม่ตรงสายแน่นอนเราตัดในส่วนของเอฟเฟกต์ในส่วนของการคำรามออกไปได้เลยเพราะมังกรเนี่ยมันจะคำรามโบนัสเนี่ยให้กับตรงสายนะครับโจมตีและก็ป้องกันคู่ถ้าเราเล่นไม่ตรงสายก็ตัดส่วนนี้ออกไปได้เลยนั้นหมายความว่าตัวจริงเนี่ยถ้าเราไปเล่นมังกรไม่ตรงสายในโจมตีแล้วก็โบนัสแบบป้องกันอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เลยนะครับคือต้องตัดส่วนนี้ออกไปเลยเห็นไหมเนี่ยแค่ส่วนเดียวนี่ก็คือเป็นส่วนสำคัญแล้วว่าตัวดาเมจ
มันจำเป็นจะต้องเอาไปเล่นกับมังกรให้ตรงสายในทุกๆตัวไม่ว่าจะเล่นตัวอะไรก็ช่างนะครับถ้าเราเล่นเป็นตัวดาเมจอีฟิตควรเอาไปให้กับมังกรที่มันตรงสายเวลาคำรามมันจะได้เก่งขึ้นถ้าเราเล่นเป็นตัวแท้งตัวซัพพอร์ตอะไรแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปใส่ใจมันมากก็ได้แต่ถ้าใส่ใจเราก็เก่งยิ่งขึ้นแต่ทีเนี้ยพวกตัวแท้งอะไรแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากคือถ้ามันเก่งจริงเราไม่ได้เน้นถึงขนาดนั้นตัวแท้งมันยืนได้แต่ว่าในที่เนี้ยถ้าตัวดาเมจเราปิดไม่ได้มันก็จบอยู่ดีนะครับดังนั้นให้ไปใส่ใจที่โบนัสที่มันจะได้กับตัวดาเมจดีกว่าเกมเนี้ยในความสำคัญคือดาเมจมันจะไม่ค่อยพอปิดเราก็เลยจะให้เน้นบัฟมังกรเนี่ยหรือคำรามมังกรเนี่ยที่ตัวดาเมจที่ตรงสายอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคุณผู้ชมทีเนี้ยคุณผู้ชมก็จะได้เข้าใจถึงความเก่งแล้วว่าทำไมจริงมันถึงต้องเล่นมังกรให้ตรงสายนี่แหละนะครับเหตุผลหลักๆของมันเลยคือถ้าเราเนี่ยเอาไปเล่นกับไม่ตรงสายนะครับมันจะไม่ได้รับในส่วนของเอฟเฟกต์โบนัสมังกรคำรามอะไรประมาณนั้นและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันจะไม่ได้เลยก็คือในตัวละครของมันมันมีสกิลที่อวยนะครับแบบเฉพาะในส่วนของมังกรนั้นๆเลยเข้าใจไหมอย่างเช่นบัฟลาดเวิร์ดใช่เปล่าคุณผู้ชมมันจะต้องเก็บแตกลาดเวิร์ดให้ได้เร็วๆเพราะว่าถ้ายิ่งเก็บเร็วเท่าไหร่เนี่ยไอเอฟเฟกที่มันบวกโจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะได้ยิ่งเยอะขึ้นนะครับถ้าบวกได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเก็บลาดเวิร์ดได้เต็มตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยมันก็รีดประสิทธิภาพดาเมจได้ตั้งแต่ต้นๆเลยเข้าใจเปล่าแล้วในส่วนต่อมานะครับสกิลมันก็ต่างเนี่ยนาเลยไม่ว่าจะเป็นอันตวงอันติมันก็อวยไปที่มังกรหมดไหมล่ะในการเสกมอนออกมาแล้วมอนตีแบบติดคริแรงขึ้น 90% อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ให้เห็นชัดๆเลยว่ามันอวยไปทางไหนนะครับเหมาะกับการเล่นทีมไหนแล้วในอันนั้นมันคือแบบว่าตัวตั้งต้นละที่แบบในมังกรแต่ละตัวจะอวยออกมาแต่ให้เห็นหลักๆเลยว่าตัวดาเมจทุกตัวควรเล่นให้ตรงสายนะครับควรเล่นให้ตรงกับมังกรตัวนั้นๆเพราะว่าเราจะได้รับในส่วนของบัฟมังกรคำรามที่ตรงสายแล้วตัวดาเมจมันเก่งขึ้นไงคำรามมาทีนึงนะครับได้แบบสแต็กเต็มๆเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะคือเราก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูแบบนี้นี่แหละนะครับมันสำคัญมากสำหรับช่วงเลทๆแล้วเวลามังกรมันคำรามตั้งต้นเนี่ยเรามีเท่าไหร่นะครับในการโจมตีสมมุตินะว่าเรายังไม่ได้ลงไปในเกมยังไม่ได้คำรามมันมีโจมตีอยู่1,000ใช่ปะแล้วโบนัสเราจากมังกรเวลาลงไปในเกมถ้าเรามีอยู่50นะครับพอมันคำรามได้อีก50หมายความว่าโจมตีตั้งต้นเรามันอยู่ที่ 1,000 ลงไปปุ๊บคำรามกลายเป็น 1,500 เลยดังนั้นนะครับบอกเลยว่าการคำรามของมังกรในช่วงเลดเกมเนี่ยมันสำคัญมากๆถ้าทีมหนึ่งคุณผู้ชมเล่นดาเมจเป็นอีฟิตพยายามเอามังกรที่ตรงสายลงไปเล่นกับมันแล้วถ้าทีม2คุณผู้ชมเนี่ยเป็นตัวดาเมจนะครับอะไรก็ช่างเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นทีมกระดูกใช่ไหมตัวดาเมจเราเนี่ยเป็นตัวเมดูซ่าเวลาคำรามไปเมดูซ่าเก่งขึ้นเยอะนะครับสำหรับทีมกระดูกนะแล้วถ้าตัวจริงเนี่ยมันเป็นตัวสายเขียวเนี่ยเราก็ไปเอาบัฟสายเขียวนะครับมันก็ได้เอฟเฟกต์คำรามเหมือนกันดังนั้นเนี่ยตัวจริงมันเล่นได้กับทุกทีมนั่นแหละแต่แค่เราอธิบายให้คุณผู้ชมแบบลึกๆว่าถ้าไปเล่นกับทีมอื่นมันจะไม่ได้รับบัฟนะครับในส่วนของโบนัสการคำรามของมังกรก็ทำให้ตัวจริงดาเมจลดลงมาแบบเยอะมากเพราะมันเห็นผลมากๆนั่นเองหรือจะเป็นแต่ละสายมังกรที่มันอวยไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้ตัวจริงนั้นเล่นยากนะครับทำให้แสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้นี่ที่เราจะบอกนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำความรู้กันซึ่งผมเองเนี่ยก็จะมาพูดแก้ไขให้เรื่อยๆแล้วก็จะให้เห็นภาพว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันสำคัญยังไงเนี่ยเพราะว่าทำไมมันถึงเล่นด้วยกันไม่ได้แบบนี้นั่นเองเนาะคุณผู้ชมซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับแล้วก็ในความรู้เบื้องต้นที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่มันก็สามารถที่จะมารู้กันได้ตลอดแล้วถ้าผมเนี่ยจะแนะนำนะครับมันก็แนะนำได้ตลอดนี่แหละถ้าผมรู้จริงๆเนาะดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ